ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่13ค่ะ EP นี้นะคะเรากำลังจะมาพูดถึงสินทรัพย์ที่มีหลากหลายหน้ากากหรือว่าหลายหน้าตานั่นเองนะคะคำว่าหลากหลายหน้านะคะเราเอาอะไรมาเป็นตัววัดก็คือไม้สินทรัพย์1ต้นนะคะที่ไต่ขึ้นเสาเรียงกันมาประมาณเป็น10ใบแล้วมีการนำแต่ละใบนะคะไปตัดแยกเป็นใบเดี่ยววางข้อแต่ละกระถางปรากฏว่า10กระถางที่ออกมาเอามาเทียบกันวางใส่ปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเหมือนคนละต้นเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะใช้วัดว่าสินทรัพย์กลุ่มนั้นคือสินทรัพย์ที่มีความหลากหลายหน้าตาหรือหลากหลายหน้ากากนั่นเองค่ะคือหลายๆคนนะคะก็จะเข้าใจว่าสินทรัพย์ที่เป็นตัวด่างเนี่ยส่วนมากก็จะมีหลากหลายลายก็จริงแต่ว่าลายมันก็จะไม่ได้แตกต่างจากตัวต้นฉบับมากนักนะคะแต่ในปัจจุบันนี้นะคะสินทรัพย์มันมีหลากหลายชนิดมากๆแล้วในแต่ละชนิดมันก็จะมีอยู่บางชนิดที่มันมีลายด่างที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงถ้าเราเอาต้นหนึ่งนะคะที่มาเป็นทั้งต้นมาตัดแยกใบกันเราก็จะเริ่มมองเห็นว่าใบที่1กับใบที่2ดูเหมือนว่าจะเป็นคนละต้นกันอย่างนี้เราจะเรียกว่าคนละหน้าตาหรือว่าเป็นคนละหน้ากากนั่นเองนะคะตรงนี้เราก็จะมานำเสนอกันว่ามันมีตัวไหนบ้างนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นตัวที่น่าสนใจหรือว่าเรียกได้ว่าแปลกใหม่นะคะจากเดิมๆที่เราเคยเรียนกันมาพวกสินทรัพย์ตระกูลนี้หรือว่าประเภทนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่สร้างความตื่นเต้นได้ไม่น้อยเลยนะคะปัจจัยหลักๆนะคะของกลุ่มที่เป็นสินทรัพย์หลากหลายหน้ากากตัวนี้หรือว่าหลากหลายหน้านะคะก็คือ2ปัจจัยแรกนะคะก็คือนิสัยของเขานะคะนิสัยโดยธรรมชาติของสินทรัพย์ประเภทนี้นะคะเป็นตัวที่เหมือนให้ลายด่างที่หลากหลายอยู่แล้วนะคะปัจจัยที่2นะคะก็คือการเลี้ยงดูหรือ environment สภาพแวดล้อมนะคะเช่นความชื้นนะคะความร้อนหรือความหนาวเย็นนะคะแล้วก็เรื่องของแสงนะคะปัจจัยย่อยของคำว่า environment ก็คือการเลี้ยงดูนะคะคือการเลี้ยงดูที่เราจะไต่เสาจากไต่เสาหรือไต่กำแพงหรือว่าเราจะเลี้ยงแบบเป็นพุ่มๆอันนี้ก็จะถือว่าอยู่ในข้อเดียวกันของคำว่า environment หรือสภาพแวดล้อมนั่นเองนะคะในคลิปนี้นะคะมันก็จะมีสินทรัพย์ทั้งหมด4ตัวที่เราจะมานำเสนอนะคะในเรื่องของความที่มีหลากหลายหน้าตานี้นะคะแต่ว่าอะไรที่ทำให้เขามีความแตกต่างได้2ปัจจัยนี้มีอะไรบ้างเรามาลองฟังกันดูค่ะตัวนี้นะคะก็คือสินทรัพย์โฮโลแกรมนะคะซึ่งจริงๆใน EP ที่12เนี่ยเป็น EP ที่เราได้พูดถึงเขาแบบเต็มฉบับเลยนะคะก็คือสามารถเข้าไปดูได้นะคะลองกดเข้าไปดูที่ EP 12ได้เลยนะคะแต่ในคลิปนี้นะคะ EP 13เราจะมาพูดว่าเขาเป็นหนึ่งในตัวที่เป็นสินทรัพย์ที่มีหลากหลายหน้ากากหลากหลายหน้านะคะตัวนี้เข้าข่ายก็คือปัจจัยที่1นั่นเองนะคะก็คือนิสัยโดยธรรมชาติของต้นไม้ต้นนี้นะคะเป็นตัวที่ให้ลายด่างที่หลากหลายอยู่แล้วนะคะอย่างต้นที่เอามาโชว์ต้นนี้นะคะก็คือต้นที่เรียกว่าค่อนข้างจะไม่หลุดเขียวเลยนะคะจะมีแค่ใบแรกนะคะซึ่งคือใบข้างในนี้มันคือใบที่เขียวนะคะและที่ผ่านมาทั้งหมดเขาก็คือออกด่างมาตลอดเลยนะคะแต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆก็จะเห็นว่าเขามีความด่างที่ไม่เหมือนกันสักใบเลยนะคะอันนี้ก็คือนิสัยโดยธรรมชาติของ Exotica Marble หรือเราเรียกกันอีกชื่อนึงว่าโฮโลแกรมนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นนิสัยของเขาก็คือออกด่างบ้างไม่ด่างบ้างและถ้าออกไปด่างก็จะด่างหลากหลายไม่มีซ้ำเดิมนะคะซึ่งคนไทยจะชอบเรียกด่างแบบเดิมๆลายเดิมๆว่าด่างก๊อปปี้นะคะแต่ตัวนี้จะเป็นด่างที่ไม่ซ้ำกันเลยสักใบเดียวนะคะเป็นไม้ที่ออกลายตามใจตัวเองค่อนข้างมากเลยนะคะดังนั้นในการที่เราจะเลี้ยงต้นนี้เราก็จะต้องเข้าใจก่อนว่านิสัยของเขาเป็นต้นไม้ที่นิสัยแปลกประหลาดคือด่างบ้างไม่ด่างบ้างนั่นเองนะคะและสุดท้ายแล้วนะคะวันยังค่ำเขาก็กลับมาด่างนะคะอย่างต้นนี้เป็นต้นนะต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่แบบด่างเขียวมาตลอดเลยเห็นไหมคะเขียวจนกระทั่งล่าสุดนี่คือก็ออกด่างสวยมาให้นะคะ2ใบติดเลยนะคะมันเป็นเหมือนคล้ายๆว่าไต่สูงออกเขียวบ้างหลายๆใบสุดท้ายก็กลับมาด่างขาวอยู่ดีนะคะ Exotica Marble หรือ Exotica Hologram นะคะก็จะเป็นไม้ที่นิสัยแบบนี้เลยนะคะนี่ก็เรียกว่าเป็นไม้หลายหน้านั่นเองค่ะตัวที่1ผ่านไปแล้วตัวที่2นะคะสินทรัพย์ตัวที่2ที่มีหลากหลายหน้าตาเหมือนกันนะคะตัวนี้ก็คือสินทรัพย์เจดซาตินเอเบโรนั่นเองค่ะเอเบโรนะคะก็คือหมายถึงมรกตนะคะตัวนี้จะเป็นด่างที่ไม่ได้ด่างขาวนะคะแต่เป็นด่างเขียวนะคะซึ่งด่างเขียวของตัวเจดเอเบโรก็จะมีหลายเฉดมากนะคะเฉดตั้งแต่อ่อนไปยันเข้มนะคะ
ตัวนี้เลยนะคะตัวนี้คือJade Emeraldที่มีความหลากหลายในเรื่องของลายด่างนะคะด้วยตัวด่างเขียวของเขานะคะจะสามารถไล่เฉดได้ตั้งแต่เข้มไปอ่อนนะคะบางที่นะคะก็อาจจะได้เขียวที่สว่างมากๆด้วยซ้ำนะคะในบางส่วนนะคะที่เรารู้จักกันนะแล้วเขาก็เลี้ยงเขาก็ได้ออกเป็นเขียวนีออนเลยนะคะเขียวสว่างปัจจัยที่ส่งผลต่อลายด่างที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของตัว Jade Emerald ตัวนี้ก็คือสภาพแวดล้อมค่ะปัจจัยที่2นะคะสภาพแวดล้อม environment นั่นก็คือแสงหลักๆเลยก็คือแสงนะคะแสงมากแสงน้อยมีผลต่อลายของJade Emeraldโดยตรงโดยเฉพาะสีเขียวนะคะหรือว่าการออกลายนะคะเชื่อว่าน่าจะเป็น2ปัจจัยนี้นะคะทั้งแสงและความชื้นมีผลต่อ texture ของใบด้วยนะคะ texture ที่พูดถึงJade Emerald ตัวนี้ก็คือความขรุขระนะคะถ้าสังเกตดีๆเราก็จะเห็นว่าเขาโดยนิสัยของเจดซาตินเนี่ยเขาจะต้องแบบเป็นใบที่มีผิวกำมะหยี่ใช่ไหมคะแล้วเราก็มักจะเจอเจดซาตินที่ผิวกำมะหยี่ก็คือแบบเรียบๆธรรมดาแต่ว่าตัวเจดเอเมอรัลด์เนี่ยคือมรกตของเขาเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาได้เป็น texture เป็นเม็ดเลยนะคะมันเกิดจากการที่ถูกได้รับแสงและความชื้นที่แตกต่างกันนะคะตัวนี้เราก็ได้ทดลองเลี้ยงหลายที่มากนะคะทั้งแบบที่แสงน้อยที่แสงเยอะมากๆนะคะแล้วก็แสงปานกลางก็ทำให้เราเห็นเลยว่าแต่ละกระถางที่อยู่ในแต่ละที่นี่คือแบบว่ามีรูปร่างของลายที่ออกมาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะแสงเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบอันดับหนึ่งสำหรับตัวJade Emeraldนั่นเองนะคะในเรื่องของการเลี้ยงดูของตัวJade Emeraldหมายถึงว่าการจับขึ้นเสาหรือไม่ขึ้นเสาก็มีผลต่อฟอร์มของใบนะคะซึ่งอันนี้จะคล้ายๆกับซิดัปซัสทุกประเภทเลยก็คือว่าถ้าเราเอาเขาแบบขึ้นเสาปกติแบบนี้นะคะไม่ได้แบบติดกับผนังเรียบหรือว่าเท็กเจอร์ที่เป็นแบนๆนะคะเขาก็จะไม่แนบเขาก็จะทำตัวเป็นใบยาวๆแบบนี้เลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราเอาเขาไปไต่ที่กับกำแพงนะคะเอาไปแนบอยู่กับกำแพงที่เป็นแบบเรียบเลยนะคะตัวรากของซิดัปซัสเนี่ยเขาก็จะเกาะกับกำแพงเรียบนั้นแล้วก็ปรับตัวจากที่เป็นยาวๆให้กลายเป็นหัวใจกลมๆเล็กลงมานะคะตัวJade Emeraldนะคะนอกจากเขาจะมีลายด่างที่เป็นสีเขียวเข้มอ่อนแล้วเขาก็จะมีสีเงินแทรกเข้ามาด้วยนะคะสีเงินในที่นี้บางทีเราก็จะเห็นเป็นในรูปแบบแพทเทิร์นคล้ายๆกับซินัปซัสของ Exotica ก็คือลายออกมาเลยอย่างนั้นนะคะอันนั้นมันจะโผล่ล่างนั้นมาทีนึงนะคะแต่มันก็เป็นตัวที่บ่งบอกเราว่าจริงๆแล้วซินัปซัสทุกตัวนะคะแทบจะมาจากซินัปซัส Exotica เกือบทั้งหมดนั่นเองค่ะเจดซาตินเอเมอรัลด์นะคะถือว่าเป็นต้นไม้หรือสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายมากนะคะไม่ไหม้เลยนะคะเพราะว่าด่างเขาก็ไม่ใช่ด่างขาวนะคะเป็นด่างสีเขียวดังนั้นคือเราแทบจะไม่เจอใบไหม้สำหรับตัวJade Emeraldเลยนะคะแต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับตัว Jade Emerald ก็คือลายมรกตที่อยู่บนใบนั่นเองค่ะแล้วก็ลายสีเงินที่มันจะแทรกมาตอนไหนก็ไม่รู้นะคะทำให้เราไม่รู้ว่าลายของเขาจะออกมาสวยงามได้แบบรูปแบบไหนได้บ้างนะคะสุดท้ายก็คือไม้ที่มีเสน่ห์นั่นเองแม้ว่าเขาจะแบบว่าออกลายที่มันไม่ได้แบบเสถียรแต่ว่าเป็นลายที่ไม่สามารถคาดเดาได้และทำให้เราตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะซินัปซัสตัวที่3นะคะที่จะพูดถึงในกลุ่มนี้ก็คือซินัปซัสพีซันนะคะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่มาแรงในปีนี้มากนะคะคือเป็นไม้ใหม่ตั้งแต่ปี 2022 แล้วนะคะแต่ว่าในปี 2023 เนี่ยถือว่ามีคนได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะเพราะว่าเริ่มมีการมองเห็นมากขึ้นนะคะจากในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะเพราะแต่ก่อนเนี้ยพีซันถือว่าแบบเป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเลยคือกลุ่มที่เป็นคนสะสมซินัปซัสเท่านั้นนะคะถึงจะเริ่มรู้จักตัวพีซันตัวนี้นะคะซินัปซัสพีซันตัวนี้เป็นไม้ของจากประเทศอินโดนีเซียนะคะแล้วคนที่ตั้งชื่อนะคะก็คือแฮนรี่นะคะแฮนรี่หรือว่าเพจมาเซคันด์แพดนั่นเองนะคะเป็นผู้ที่พัฒนาสายพันธุ์หรือปรับปรุงสายพันธุ์ของพีซันต้นนี้นะคะแล้วก็ตั้งชื่อนะคะพีซันเองเนี่ยในท้องตลาดจะมีหลายเกรดนะคะมีตั้งแต่เกรดทั่วไปนะคะแล้วก็เป็นเกรดที่มาจากแฮนรี่เองเลยนะคะก็คือซึ่งทางเราเองก็มีทั้ง2เกรดนะคะเพราะว่าเราก็คืออยากจะเรียนรู้ว่าความแตกต่างของต้นไม้แต่ละต้นมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะพีซันเนี่ยนะคะที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์มากับพีซันที่ไม่ได้ถูกพัฒนาสายพันธุ์มาเลยมีความแตกต่างในเรื่องของลายด่างหลังจากการขยายพันธุ์หรือว่าจากการตัดนั่นเองนะคะอย่างต้นที่เราโชว์อยู่ต้นนี้ก็คือพีซันเกรดที่มาจากของแฮนรี่นะคะซึ่งออกมาลายก็จะประมาณนี้เลยนะคะสวยถ้าจากที่เห็นอยู่นี่นะคะก็จะสังเกตว่าใน1ต้นเนี่ยที่ลายออกประมาณนี้ก็ไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจะสามารถพูดได้ว่า
เจ้าต้นนี้นะคะพีซันเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของลายที่เกี่ยวกับเรื่องฮาร์ปนะคะฮาร์ปมาร์เบิลหรือเรียกว่าฮาร์ปมาร์เบิลก็คือส่วนหนึ่งเป็นสีเขียว 50%อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นสีขาวนั่นเองนะซึ่งเป็นขาวแบบมาร์เบิลไม่ได้ขาวแบบอัลโบนะคะมีลายที่เป็นคล้ายๆแบบผสมกลมกลืนของการเล่นสีเขียวสีฟ้าสีเงินนะคะอยู่ในส่วนของฝั่งด่างนั่นเองนะคะเดิมทีนะคะเมื่อปี 2022 เนี่ยคือตัวซินดักซัสพีซันเนี่ยมีร่างแรกหรือร่างออริจินอลที่ถูกเผยแพร่ออกมาทางอินเทอร์เน็ตหรือในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะด้วยการที่รูปร่างออริจินอลก็จะเป็นฮาร์ปมาร์เบิลคือตัดกันชัดเจนระหว่างสีเขียวแล้วก็ส่วนที่เป็นด่างนะคะซึ่งในส่วนที่ด่างของพีซันก็คือจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับมาร์เบิลนิดๆนะคะตัวแฮนดี้เนี่ยเขาก็ได้มีการออกจำหน่ายนะคะซินดักซัสพีซันในเวอร์ชันนั้นนะคะในลักษณะที่เป็นวาข้อใบเดียวทางเดอะแพนท์เฮาส์ก็รับมา1ใบนะคะซึ่ง1ใบที่ออกมาโตที่ไทยนะคะค่อนข้างมีความเสถียรที่จะออกเป็นลายแบบฮาร์ปมาร์เบิลนะคะหลังจากนั้นเราก็ได้มีการตัดนะคะจากต้นแรกที่มาจากใบเดียวต้นนี้แล้วก็ทำให้เราเห็นว่าในเจเนอเรชันที่2นี้นะคะที่ออกมาจากต้นนี้เนี่ยเวลาที่มันออกใบใหม่มาแต่ละ1ใบของใบวาข้อที่เราขยายพันธุ์ไปแล้วเนี่ยมันก็มีรูปร่างที่เปลี่ยนไปนะคะในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่แค่เรานะคะที่ต้นกำเนิดเขาก็ได้ร่างที่เป็นร่างที่2นะคะหรือเขาจะเรียกร่างนั้นว่าเวอร์ชัน2นั่นเองนะคะในเวอร์ชัน2เนี่ยของพีซันจะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของลายด่างไปมากขึ้นนะคะในส่วนของที่เป็นสีขาวมันก็จะแบบขาวมากขึ้นจากเดิมที่สีเขียวมีอยู่ 50% สีขาวมีอยู่ 50% เนี่ยในเวอร์ชัน2พีซันก็จะมีสีขาวที่มากกว่า 50% ไปจนเกือบ 90% เลยค่ะอย่าง2ต้นนี้นะคะก็เป็นต้นตัวอย่างที่มีความด่างมากกว่าความเขียวนะคะก็คือว่าเขาไปเป็นเวอร์ชัน2แล้วนะคะซึ่งในเวอร์ชัน2ตัวนี้นะคะก็คือเราจะไม่เห็นความเขียวสักเท่าไหร่แล้วนะคะรูปร่างของลายก็เริ่มจะไปแบบแนวขาวมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ในรุ่นเดียวกันนะคะเราก็มี1ใบวางข้อที่ออกมาแล้วก็โตแบบในลักษณะคล้ายๆกับออริจินอลฟอร์มก็คือฮาร์ปมาร์เบิลนะคะแต่มันไม่ได้ฮาร์ปมาร์เบิลแบบชัดเจนเหมือนกับต้นกำเนิดนะคะมันดันมีความแทรกมากขึ้นของส่วนที่เป็นด่างแทรกเข้าไปในส่วนของตัวฮาร์ปที่เป็นสีเขียวแล้วก็เกิดลายที่มันมีความรู้สึกว่ามันมีมิติมากขึ้นสวยมากขึ้นนะคะอย่างเช่นเจ้าต้นนี้เป็นต้นนะคะต้นนี้นะคะก็จะกลายเป็นต้นที่บอกว่าคล้ายๆกับออริจินอลแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เหมือน 100% นะคะปัจจัยของพีซันเกิดมาจากนิสัยของต้นไม้นั่นก็คือเข้าปัจจัยแรกนั่นเองนะคะเป็นนิสัยโดยธรรมชาติอยู่ที่ว่าเราตัดขยายพันธุ์แล้วเราจะไปเจอลวดลายไหนของตานั้นนะคะแล้วเขาก็จะออกมาเป็นลวดลายนั้นหมดทั้งต้นเลยโดยเราจะสามารถอินดิเคเตอร์ได้จากตั้งแต่ใบที่2เป็นต้นไปเลยนะคะเพราะว่าใบแรกเราก็นับไม่ได้เนาะแต่พอใบที่2ออกมานะคะถ้าเขาออกเป็นลวดลายไหนนะคะมีเปอร์เซ็นต์อย่างสูงมากว่าในใบถัดๆไปจะมีลายแบบนั้นหมดเลยนะคะพีซันเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้ที่หลายๆคนน่ะจะต้องโปรดปรานแบบอย่างแน่นอนเลยนะคะซินดักซัสตัวสุดท้ายนะคะก็คือซินดักซัสซิลเวอร์ดาร์คคราวนั่นเองค่ะเป็นตัวที่มีหลายหน้ากากหลายหน้าตาเหมือนกันนะคะไม่แพ้กับพีซันเลยนะคะแต่ว่าถามว่ามันมีความแตกต่างกับพีซันยังไงต้องบอกว่าพีซันเนี่ยมีความแตกต่างจากการหลังจากการตัดขยายพันธุ์แต่ว่าตัวดาร์คคราวเนี่ยเป็นตัวที่มีความแตกต่างได้ตั้งแต่ใบถัดไปนะคะก็คือใบต่อใบใบต่อใบจะไม่มีความเหมือนกันเลยนะคะแม้แต่ใบเดียว เอกลักษณ์ของตัวซินดักซัสซิลเวอร์ดาร์คคราวก็คือว่าการที่ส่วนสีเขียวของเขานะคะจะมีจ้ำนะคะแต่เมื่อเขาเป็นใบที่มีด่างเยอะมากๆส่วนสีเขียวอ่ะไม่ได้เหลือมากขนาดที่เราจะให้เห็นความจ้ำบนพื้นสีเขียวนั่นเองนะคะดังนั้นเราก็เลยจะมองว่าแบบค่อนข้างมองยากว่าตัวซินดักซัสซิลเวอร์ดาร์คคราวเนี่ยมันคือแบบซิลเวอร์ดาร์คคราวจริงหรือเปล่านะคะแต่ความสนุกของตัวซิลเวอร์ดาร์คคราวก็คือว่าเขาออกลายได้แบบต้องเรียกว่าเกิน5เกิน10ลายต่อต้นเดียวนะคะเพราะว่าอย่างในต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าเขาออกลายที่แบบเป็นสีเขียวได้มากขึ้นด้วยนะคะแล้วพอใบถัดไปก็สีขาวเยอะขึ้นนะคะแล้วบางทีก็ออกไปเป็นแบบขาวมากๆแบบนี้นะคะและในขณะเดียวกันสีก็เปลี่ยนได้ด้วยนะคะคือส่วนที่เป็นพาร์ทด่างเข
เขาก็จะเหมือนไปทับบนสีเขียวแล้วออกเป็นนีออนได้ด้วยนะคะในบางครั้งนะคะออกเป็นแบบเขียวอ่อนๆนะคะที่ถ้าแบบดูแล้วมันเหมือนแบบสวยนะคะสะดุดตาแต่โดยส่วนมากนะคะสักประมาณ 80% เนี่ยก็คือว่าเป็นขาวนะคะแต่ไม่ได้ขาวโล้นทีเดียวมันเป็นขาวที่แบบมีสีเงินทับอยู่บนใบขาวอีกทีนึงนะคะปัจจัยของดาร์กคาวนะคะต้องเรียกว่าทั้ง2ปัจจัยรวมกันเลยนะคะก็คือ1นิสัยของต้นไม้ด้วยนะคะนิสัยของดาร์กคาวเขาเปลี่ยนลายไปลายมาในต้นเดียวอยู่แล้วเป็นนิสัยของเขาอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะคะส่วนปัจจัยที่2ก็มีผลเช่นกันนะคะก็คือในเรื่องของ environment หรือสภาพการเลี้ยงดูนะคะอย่างช่วงหน้าร้อนประเทศไทยเนี่ยคือแบบร้อนจัดมากนะคะเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีผลต่อยอดนะคะของตัวดาร์กคาวเนี่ยนะคะก็คือว่าใบเขาเปลี่ยนทั้งฟอร์มแล้วก็เปลี่ยนทั้งลายนะคะจนบางทีลายเขาไปเหมือนกับเจดมาร์เบิลเลยด้วยซ้ำนะคะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราให้ในช่วงฤดูปกติเช่นฤดูฝนหรือฤดูหนาวเนี่ยนะคะใบเขาก็จะต้องออกเป็นไซส์แบบใบยาวแบบนี้แต่พอเจอหน้าร้อนขึ้นมาก็เลยจะกลายเป็นแบบว่าใบหดตัวเหมือนมาร์เบิลเลยนะคะดังนั้นถามว่าสภาพแวดล้อมก็มีผลกับซินดัปซัสซิลเวอร์ดาร์กคาวเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ถือว่าได้มานำเสนอก่อนนะคะในเรื่องของ4ตัวที่เป็นซินดัปซัสหลากหลายหน้าตาหลากหลายหน้ากากนะคะในอนาคตน่าจะมีอีกนะคะเพราะว่าปัจจุบันในปีนี้2023เนี่ยถือว่าซินดัปซัสตัวใหม่ๆมีเยอะมากเยอะจนแบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตามยังไงนะคะแต่ด้วยความเยอะนี้ทำให้เราเหมือนว่าจะได้มีการเรียนรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับซินดัปซัสมากขึ้นนะคะตัวที่เราไม่เคยเจอการด่างหรืออุปนิสัยต่างๆของต้นไม้ที่เราไม่เคยเจอเราก็ได้เจอมากขึ้นจากการที่เราได้เจอหลากหลายสายพันธุ์ได้เลี้ยงมากขึ้นนะคะมันคือความน่าสนใจของธรรมชาตินะคะโดยเฉพาะต้นไม้อย่างซินดัปซัสเนี่ยถือว่าคนที่แบบขี้เบื่อจะไม่เบื่อต้นไม้ก็ตรงที่ว่าซินดัปซัสเขาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั่นเองค่ะสำหรับคนที่สนใจต้นซินดัปซัสก็ค่อยๆเรียนรู้ต้นไม้ไปนะคะไม่มีกฎตายตัวสำหรับธรรมชาตินะคะหรือต้นไม้นั่นเองนะคะเรามีหน้าที่เป็นผู้เลี้ยงเราก็จะค่อยๆเรียนรู้เขาไปสนุกกับเขาไปนะคะสนุกในการอยู่กับต้นไม้เลี้ยงต้นไม้แล้วก็สังเกตต้นไม้นะคะนี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราชอบก็ตรงนี้นั่นเองค่ะหวังว่าช่องเรานะคะจะทำให้ทุกคนได้รับความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องซินดัปซัสนะคะอนาคตเราก็จะสรรหาเนื้อหาและคอนเทนต์ดีๆมานำเสนออีกนะคะยังไงเราต้องฝากติดตามช่อง The Plant House นะคะกดไลค์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย